นนะครับไปดูกันครับใส่สเกิร์ตข้างหลังฟอร์ทูนฟิตมันก็โอเคนะครับแต่สีนี่คนละเรื่องกันเลยโอ้สีนี่ไม่แมทกันเลยนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุยต่อนี่ข้าวมันไก่ครับอร่อยอร่อยมากเลยครับพี่สาวผมทำยอดรู้ครับยังไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้า